안녕하세요. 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 안녕하세요.สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปแกะอัลบั้ม NCT 2021 ให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกคลิปเนาะมาอัปเดตการ์ดกันนะคะว่าการ์ดน้องดีมแล้วก็การ์ด127เนี่ยตอนนี้เรามีใบไหนแล้วบ้างเนาะแต่ว่าในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลิปแกะซีซั่นกรีตติ้งนะคะของ NCT Dream แล้วก็ NCT 127ค่ะทุกคนก็ด้วยความที่รักพี่เสียดายน้องนะคะซึ่งคอนเซปต์ของ NCT Dream แล้วก็ NCT 127เนี่ยก็คือน่ารักมากอดใจไม่ไหวนะคะก็เลยต้องซื้อทั้งคู่นะคะซึ่งเราได้สั่งน้องทั้งคู่นะคะจาก SM Town and Store นะคะทุกคนก็จะมีการ์ดพิเศษแถมให้นะคะของ SM Town and Store เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาการ์ดพิเศษเนี่ยเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะทุกคนงั้นเรามาเริ่มแกะซีซั่นกรีตติ้งของน้องดีมกันก่อนเลยนะคะซึ่งคอนเซปต์ของน้องดีมในปีนี้ก็จะเป็นเหมือนกับพนักงานโรงแรมพนักงานต้อนรับอะไรแบบนี้นะคะทุกคนก็ชุดก็จะเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็พื้นหลังจะเป็นสีเขียวนะคะทุกคนโอเคงั้นเรามาดูที่การ์ดพิเศษที่แถมมาให้กันก่อนดีกว่านะคะว่าจะเป็นรูปไหนกันบ้างเนาะก็จะใส่มาในซองแบบนี้นะคะทุกคนซึ่งอันนี้เราว่าน่าจะรวมกับ NCT 127ด้วยนะคะเพราะว่าเราสั่งรวมกันมาเลยนะคะใช่จริงๆด้วยค่ะทุกคนก็จะเป็นอันนี้จะเป็นของน้องดีมนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น127เนาะงั้นก็มาแกะของน้องดีมกันก่อนนะคะทุกคนก็ข้างหลังนะคะเขาก็จะแปะสติกเกอร์แบบนี้ไว้เลยเนาะก็จะเป็น Season Greeting นะคะ NCT Dream นะคะทุกคน2022นะคะโอเคนี่นะคะทุกคนคนแรกก็จะเป็นน้องอินจุนนะคะก็คือมีเปียน้อยกรอยใจนิดหนึ่งนะคะทุกคนน่ารักมากแล้วก็จะเป็นเจโน่นะคะเจโน่ก็คือจะอุ้มลูกหมา2ตัวนะคะน่ารักมากเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นน้องเชลเลอร์ค่ะน้องเชลเลอร์นะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นแจมินก็คือที่ตัดสินใจซื้อของ SM Town and Store ก็เพราะว่ารูปนี้เลยค่ะทุกคนแจมินกับน้องกระต่ายคือตอนนี้ค่ะเรามีการ์ดที่เทยงกระต่ายเนาะแล้วก็เป็นด้วยยงกระต่ายแล้วก็จะขาดไปไม่ได้ก็คือแจมินกระต่ายนะคะก็เลยตัดสินใจซื้อกับ SM Town and Store นะคะทุกคนต่อไปก็จะเป็นน้องจีซองนะคะน้องจีซองคนน่ารักของเราแล้วก็เป็นแฮชนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือมาร์คนะคะน้องมาร์คคนที่รักเราเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนนะคะทุกคนนี่ก็จะได้ครบทุกคนเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเขียนว่า NCT Dream อย่างนี้นะคะทุกคนเหมือนกันทุกใบเลยนะโอเคส่วนของ127เดี๋ยวเรามาแกะกันอีกทีนะคะพร้อมกับ Season Greeting เนาะมาค่ะทุกคนมาเริ่มแกะเจ้าตัว Season Greeting กันเลยนะคะก็คือน้องใหญ่มากคือใหญ่จริงๆยังคิดอยู่เลยเนี่ยว่าจะเอาไปตั้งไว้ตรงไหนเพราะว่าพื้นที่ในห้องก็คือน้อยเหลือเกินนะคะน้องคนนี้ก็จะห่อมาด้วยพลาสติกบางๆแบบนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกันเลยค่ะทุกคนเปิดมาเราก็จะเจอกับประตูโรงแรมนะทุกคนที่มีเลข825นะคะซึ่ง825ถ้าเดาง่ายๆนะคะก็คือเป็นวันเดบิวต์ของน้องดีมแล้วก็คือเดือนออกัสนะคะวันที่25เนาะก็คือวันที่25นะคะทุกคนนี่เราก็จะมาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดข้างในกล่องนะคะ ก็โอเคเรามาเริ่มที่สิ่งนี้กันก่อนเนาะข้างในก็จะมี2อย่างนะคะทุกคนอย่างแรกนะคะก็จะเป็นสิ่งนี้เปิดเข้ามาก็จะมีการ์ดอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับคีย์การ์ดนะคะทุกคนคีย์การ์ดที่เราเวลาเราจองโรงแรมเขาก็จะให้คีย์การ์ดมาเนาะก็คือสิ่งนี้นั่นเองค่ะก็คือ SM ก็คือเรียกว่านะมีหัวสินในการคิดนะคะว่าทำโฟโต้การ์ดเป็นคีย์การ์ดนะคะเริ่มด้วยที่คนแรกก็จะเป็นน้องมาร์คนะคะซึ่งข้างหลังค่ะทุกคนอันนี้เนาะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะมีชื่อแล้วก็จะมีวันเกิดนะคะทุกคนแบบนี้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะคนต่อไปเป็นน้องอินจูนน่ารักมากน่ารักมากเลยนะคะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะซึ่งตรงนี้นะคะทุกคนที่เขียนว่า room แล้วก็ number เนี่ยก็คือเป็นลายมือน้องดรีมเลยนะคะลายมือน้องดรีมแต่ละคนเนาะอันนี้เป็นเจโน่ค่ะทุกคนน่ารักมากเจโน่กับ2 นิ้วของเขานะน่ารักจริงๆทุกคนใบนี้นี่ข้างหลังนะคะแล้วก็เป็นแฮชานกับผมสีชมพูหรือเปล่านี่ข้างหลังนะคะอันนี้เป็นจามินก็2 นิ้วเหมือนกันนะคะทุกคนไม่รู้ใครลอกเลียนแบบใครนะคะในการถ่ายรูปนี่จามินแล้วข้างหลังนะคะน้องเชลเลอร์ค่ะนี่น่ารักเหมือนกันเลยนี่ข้างหลังนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเป็นน้องจีซองทุกคนรูปนี้คือน่ารักมากดูแก้มสิคือแบบเป็นการแต่งหน้าที่เติมกะเข้าไว้ด้วยแล้วน่ารักมากคือใครที่มีจีซองก็คือใจน้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าใบนี้มีจีซองจะต้องมีค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคนดูแล้วครบทุกห้องแล้วนะคะทุกคนอยากได้คีย์การ์ดใบไหนก็คือเลือกได้เลยนะคะนี่อันนี้เนาะเดี๋ยวเก็บน้องเข้าไว้เหมือนเดิมนะอย่างต่อไปนะคะทุกคนอันนี้เราจำไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษมันเรียกอะไรแต่ว่าน้องคือที่ห้อยที่แขวนหน้าประตูอะค่ะทุกคนเวลาแบบเราออกไปไหนเนาะเราก็จะแขวนไว้ว่าห้ามใครรบกวนหรือว่าขอให้มาทำความสะอาดอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้จะเป็นคนแรกจะเป็นมาร์คเหมือนเดิมนะคะข้างหลังก็จะมีเขียนไว้นะคะเป็นลายมือของแต่ละคนเนาะของน้องมาร์คก็จะเป็นคำว่า party room นะคะน้องวินจูนน่ารักมากของน้องวินจูนเขียนว่า happy room free room นะคะแล้วของเจโน่จะเขียนว่า simple room นะคะห้องง่ายๆอย่างนี้เหรอโอเคแล้วก็เป็นน้องเฮชานจะเขียนว่า sunrise room นะคะเป็นจามินน้องจามินเขียนว่า quiet room นะคะก็คือเป็นห้องที่อย่ามารบกวนฉันจะเป็นห้องที่อยู่อย่างเงียบๆนะคะทุกคนนี่เป็นเชลเลอร์นะคะเชลเลอร์จะเขียนเป็นภาษาเกาหลีนะทุกคนแต่ว่าลายมือคือเราอ่านไม่ออกนะคะเดี๋ยวไว้ไปหาคำแปลทีหลังเนาะแล้วก็เป็นคนสุดท้ายนะคะน้องจีซองเขียนว่า rest room นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนไว้หน้าห้องเราจริงๆนะคะซื้อมาก็ต้องใช้นะทุกคนแต่ถ้าหายก็คือจึ้งนะคะถ้าน้องหายขึ้นมาคือจึ้งเลยจริงๆเพราะว่าแพงมากค่ะทุกคนโอเคต่อไปนะคะสิ่งนี้จะเป็นโปสการ์ดเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะก็ใส่มาในซองแบบนี้นะคะทุกคนใช่น้องคือโปสการ์ดนะคะก็อันนี้จะได้คนละ2 ใบนะคะทุกคนคนแรกจะเป็นน้องมาร์คนะคะถือกีตาร์เนาะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีพื้นที่ว่างให้เขียนเนาะเผื่ออยากจะแบบส่งโปสการ์ดให้ใครอะไรอย่างนี้นะคะน้องมาร์คใบที่2ค่ะเป็นเฮชานอุ้มหมี2 ตัวน่ารักมากนี่นะคะน้องเฮชานเป็นรูปอุ้มหมี2 รูปเลยอะคือดีมากคุ้มแล้วแม่ใครมีเฮชานนั่นคือคุ้มนะคะน้องเชลเลอร์ยิ้มน่ารักมากค่ะน้องเชลเลอร์รูปที่1นะคะแล้วก็น้องเชลเลอร์รูปที่2กับปาโลมาค่ะmy god เจโ
เขาค่ะทุกคนน่ารักมากซามอยและพุดเดิ้ลนะคะน่ารักมากแล้วก็อันนี้ก็คือน่ารักมากเหมือนกันนะคะเป็นเจ้ามินกับกระต่ายนะคะตุ๊กตากระต่ายซึ่งตุ๊กตาแบรนด์นี้ก็คือมีอยู่ในห้องแจมินประมาณ100 ตัวนะคะตอนนี้มีเยอะไม่ไหวน่ารักมากทุกคนดูสิแล้วก็เป็นน้องอินจุนนะคะน้องอินจุนคือนักเขียนตัวน้อยนะคะศิลปะตัวน้อยค่ะทุกคนน่ารักมากให้สังเกตเปียนะคะ เปียน้อยกลอยใจนี่น้องอินจุนค่ะต่อไปก็จะเป็นน้องจีซองกับขนมปลาปะที่มันมีไส้ครีมข้างในอะจำชื่อเกาหลีไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรเนาะนี่นะคะทำไมทุกคนแบบถือตุ๊กตาแล้วทำไมน้องจีซองถือขนมคืองงนะคะงงหนึ่งโอเคอันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดทั้งหมดนะคะและเราก็ไปต่อกันที่มินิโบรชัวร์กันนะคะทุกคนข้างในก็จะเป็นรูปของน้องดีมนะคะแล้วก็จะมีคำพูดแล้วก็ลายเซ็นอยู่นะคะเป็นแบบนี้เนาะเปิดเข้ามานะคะหน้าแรกก็จะเป็นรูปรวมนะคะทุกคนแต่กระดาษคือหนามากหนาจริงก็จะเป็นน้องมาร์คอินจุนแฮชาแล้วก็เซโน่นะคะนี่ก็จะเป็นจามินเชลเลอร์แล้วก็น้องจีซองนะนี่ต่อไปก็คือเป็นหน้าของแต่ละคนนะคะก็จะมีเขียน Happy New Year อะไรอย่างนี้เนาะทุกคนแล้วก็จะเป็นลายเซ็นนะคะประมาณนี้เนาะอันนี้ของน้องอินจุนค่ะจิโน่น่ารักมากคลิปนี้ก็คือพูดคำว่าน่ารักประมาณ1,000,000 คำแล้วเป็นจามินนะคะเป็นน้องเลอก็สุดท้ายเป็นน้องจีซองค่ะลายเซ็นน้องจีซองน่ารักมากเลยอะทุกคนนี่เนาะแล้วก็ต่อไปจะเป็นเดรี่นะคะเดรี่ที่หน้าปกหนามากก็เป็นหน้าปกแข็งนะคะทุกคนแผ่นรองก็จะเป็นสีม่วงนะคะเปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นรูปรวมน้องดรีมนะคะทุกคนก็จะเป็นคาเลนด้าเนาะมินิคาเลนด้าแล้วก็จะเป็นรูปน้องดรีมนะคะแล้วก็จะเป็นเดือนต่างๆเนาะให้เราจดบันทึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไดอารี่ก็จะไม่ค่อยมีเลยนะแล้วก็ข้างหลังจะมีรูปอีกนิดหน่อยนะคะโอเคหมดแล้วนะคะสำหรับไดอารี่เนาะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะมีสติ๊กเกอร์นะคะทุกคนแล้วก็เป็นโปสการ์ดอันใหญ่นะหรือจะเรียกว่ามินิโปสเตอร์ก็ได้นะคะทุกคนเอามาดูที่มินิโปสเตอร์กันก่อนเนาะนี่นะคะก็จะได้2 แผ่นเหมือนเดิมนะคะทุกคนนี่รูปใหญ่แบบชัดสะใจมากบอกเลยนี่นะคะรูปแรกก็จะเป็นมาร์คเนาะนี่ก็จะเป็นมาร์คนะคะน้องเลอร์ค่ะน้องเลอร์ค่ะเจโน่ก็คือดีเทลอะตรงหมวกอะดูดิทุกคนแบบ0825ก็คือดีเทลจัดมากยอมใจ SM นะคะน้องที่2นะคะน้องมินจุนคนน่ารักของพี่เจมินแบบใส่หมวกและไม่ใส่หมวกแต่ก็คือหน้าเดียวกันเลยแฮชานะคะโอเคครบแล้วค่ะทุกคนน้องคนนี้ก็คือขนาดเท่ากระดาษ A4 นะคะทุกคนใหญ่มากเลยใหญ่จริงๆโอเคต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะในส่วนของสติกเกอร์นะคะก็จะแบ่ง
เป็นคนๆไปเนาะแล้วก็จะมีแบบพวกคำพูดน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้ SM มันไม่ได้ไดคัทมาให้นะคะ เราต้องมาตัดเองเนาะคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ก็แค่ไดคัททำไมทำให้ไม่ได้นะคะงงหนึ่งนี่น่ารักมากค่ะทุกคนโอเคแล้วก็มาที่สิ่งสุดท้ายที่สุดแล้วของน้องดีมนะคะก็จะเป็นปฏิทินนั่นเองที่เราคอยเพราะว่าอยากเอาน้องคนนี้ไปใช้นะคะนี่ค่ะทุกคนหน้าแรกนะเปิดมาอีกหน้าก็จะเป็นโลโก้ค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเป็นปฏิทินแล้วก็จะเป็นรูปภาพเนาะโอเคอันนี้ก็จะแบ่งเป็นแต่ละเดือนนะคะทุกคนซึ่งในแต่ละเดือนถ้ามีวันเกิดของน้องดีมก็จะเขียนไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นของน้องจีซองเนาะนี่ก็จะเป็นอินจูนเขียนว่าเรือนจินแซงอิวนะคะก็คือวันเกิดเรือนจินนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นเจโน่วันเกิดเจโน่ค่ะก็จะเป็นของไฮชานะคะวันเกิดไฮชาส่วนเดือนออกัสก็จะมีน้องมาร์คแล้วก็แจมินเนาะแล้วก็จะมีเขียนด้วยค่ะวันเดบิวต์เนาะเห็นไหม anniversary นะคะ6 year เนาะปี2022ก็คือน้องดีมเดบิวต์ครบ6 ปีแล้วนะคะทุกคนนี่โนเวมเบอร์ก็จะมีน้องเชลเลอร์นะคะวันเกิดน้องเชลเลอร์ค่ะก็สุดท้าย December เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันนะคะนี่เป็นรูปรวมนะคะทุกคนน้องเลอร์ค่ะจะเป็น4 หนุ่มนะคะ4 หนุ่มจุฑาเทพจะเป็น3 หนุ่ม3 มุมค่ะเป็นแจมินจะเป็น4 คนเหมือนเดิมไฮชา3 หนุ่มเจโน่อินจุนจีซองมาโอเคค่ะทุกคนครบแล้วเนาะค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของซีซันกริตติ้งน้องดีมนะคะถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมเราว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะคะเพราะว่าเราก็ชอบการดีไซน์คอนเซปต์อะไรอย่างนี้ของเขาเนาะก็ซื้อมาสะสมไว้นะคะเพราะว่ามันน่ารักนะคะถ้างั้นเราไปต่อกันที่ซีซันกริตติ้งของ NCT 127กันเลยนะคะทุกคนว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรเนาะโอเคค่ะเรามาต่อกันที่ซีซันกริตติ้งของ NCT 127นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะการ์ดพิเศษกันเลยนะว่าจะมีรูปไหนบ้างนะคะนี่นะคะข้างหลังก็จะเขียนเป็นของดรีมเนาะแต่ว่าเปลี่ยนเป็น NCT 127นะคะทุกคนรูปแรกก็จะเป็นจาฮนนะคะนี่นะคะด้านหลังก็จะเขียนว่า NCT 127เนาะแบบนี้เลยเหมือนกันทุกใบนะคะรูปที่2ก็จะเป็นโดยองนะคะน่ารักมากเลยอะคนต่อไปก็จะเป็นพี่ไทยงนะคะพี่ไทยงกับผมสีน้ำตาลแล้วก็เป็นเจ้าอู่ก็เป็นมาร์คHiมาร์คเหมือนเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้หรือเปล่ามาร์คเจอกันอีกแล้วแล้วก็เป็นยูตะนะคะพี่จอนนี่ค่ะน้องเฮชันแล้วก็เป็นพี่ไดอิวค่ะครบแล้วนะคะคอนเซปต์ของการพิเศษใบนี้ก็คือทุกคนจะเป็นเสื้อขาวหมดเลยนะคะทุกคนประมาณนี้เนาะสำหรับการพิเศษนะคะต่อไปเรามาต่อกันที่ตัวซีซันกริตติ้งกันเลยเนาะใช่ทุกคนเราลืมบอกคอนเซปต์ไปนะคะของ NCT 127คอนเซปต์ของเขาก็คือเป็นร้านพิซซ่าเลยทุกคนนี่ข้างหน้านะคะก็จะเป็นแบบเหมือนโลโก้พิซซ่าของแต่ละคนเนี่ยแล้วก็เป็น NCT 127นะคะ NCT 127พิซซ่าแล้วพิซซ่าก็จะเป็นหน้า127นะคะ
อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคนก็เลยแบบต้องซื้อถึงจะแพงก็ยอมนะคะแบบมี delivery ด้วยเนาะ24 hour อะทุกคนโอเคข้างในเปิดออกมานะคะก็จะเป็นเบอร์โทรร้านแล้วก็มีพิซซ่าหน้าต่างๆเนาะของแต่ละคนเป็นแบบ today's line up นะคะน่ารักมากเปิดออกมานะคะสิ่งแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นคูปองเซตนะคะทุกคนเป็นคูปองแบบในการกินพิซซ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาคูปองจะเป็นยังไงอ๋อก็คือใส่โฟโต้การ์ดกับสติกเกอร์มาในอันเดียวกันเลยเหรอนึกว่าจะแยกนะเนี่ยเพราะของดีมก็คือแยกอะโอเคค่ะก็มาที่โฟโต้การ์ดกันก่อนเลยเนาะทุกคนโอเคอันนี้นะคะจะให้ดูทีละใบเนาะใบแรกก็จะเป็นพี่ไทอิวนะคะแล้วก็ดูข้างหลังกันของพี่ไทอิวเป็นมูนพิซซ่านะคะมูนแปลว่าดวงจันทร์เนาะทุกคนเป็นพิซซ่าดวงจันทร์ก็คือซื้อหนึ่งก็คือแถมความรักนะคะของพี่ไทอิวใครสนใจก็สั่งหน้าพี่ไทอิวนะคะทุกคนโอเคต่อไปเป็นจอห์นนี่ค่ะของจอห์นนี่ดูสิของจอห์นนี่เป็นชิคาโกพิซซ่านะคะทุกคน favorite คูปอง but I feel ก็คือใครอยากได้ของจอห์นนี่ก็คือเป็นคูปองที่เป็นที่ชื่นชอบแต่ว่าของตัวจอห์นนี่ก็คือฟรีนะคะก็คือไม่เสียเงินนะคะทุกคนเอาซี่ต่อไปของพี่ไทยงนะคะดูซิการตลาดพี่ไทยงจะเป็นยังไงเดี๋ยวนะไทยงพิซซ่าคือยังโอเคอ่านไม่ออกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปหาคำแปลทีนึงนะคะทุกคนแล้วก็เป็นของยูตานะคะของยูตา127%ดาวนะคะทุกคนน่ารักมากของยูตาเป็นอะไรอ่ะเป็นซานพิซซ่าเหรอนี่นะคะก็เป็นโดยองไหนดูของโดยองสิภาษาเกาหลีอีกแล้วว่านี่นะคะโดยองพิซซ่าค่ะทุกคนน่ารักมากนี่นะคะก็เป็นเจฮยอนไหนดูพิซซ่าของเจฮยอนสิโอ้ยเจฮยอนเป็นวาเลนไทน์พิซซ่านะคะก็คือเจฮยอนเกิดวันวาเลนไทน์นะคะทุกคน14 กุมภาเนาะก็เลยเป็นวาเลนไทน์พิซซ่านะคะ214% discount นะคะทุกคนก็คืออันนี้เหมือนจะเป็นแบบเดือนที่2เนาะเดือนกุมภาแล้วก็วันที่14นะคะก็คือจะเป็นวันกับเดือนเกิดของเจฮยอนนั่นเองนี่นะคะก็จังอูเป็นภาษาเกาหลีแล้วว่านี่จะเป็นวูพิซซ่านะคะก็น้องมาร์คก็จะเป็นอะไรเนี่ยโซจิกิเรียวพิซซ่าเหรอฟรี4 pieces นะคะชิคเก้นวิงใครสั่งหน้าของมาร์คน้องมาร์คกันค่ะก็จะได้เป็นปีกไก่4 ชิ้นนะคะทุกคนไปสั่งกันได้นะนี่แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นน้องเฮชานไหนดูพิซซ่าของน้องเฮชานสิโอ้ยน่ารัก37.5% นะคะ discount คูปองนะคะก็คือเป็นชื่อว่า375 MHz นะคะทุกคนน่ารักมากเราซื้อเพราะสิ่งนี้เลยทุกคนแบบมันน่ารักจริงอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโฟโต้การ์ดนะคะทั้งหมดของ127เนาะโอเคต่อไปเรามากันที่สติกเกอร์นะคะก็สติกเกอร์ก็จะมี3 ชิ้นนะคะทุกคนเป็นหน้าพิซซ่าเนาะแล้วก็น้องพิซซ่าคนนี้แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์น้องพิซซ่าคนนี้นะคะแล้วก็จะเป็นใบคูปองค่ะทุกคนจะเป็นกระดาษแบบกระดาษเรียกไม่ถูกแต่สีมันจะแบบไม่ใช่สีขาวทุกคนมันจะออกแบบน้ำตาลครีมหน่อยอ่ะอันนี้นะคะก็อันนี้จะเป็นของพี่เทอิวนะคะจอห์นนี่ชิคาโกบอยของเราอันนี้ก็จะมีแบบดีเทลต่างๆเนาะ
นี่ของพี่ทยงพิซซ่านะคะ แล้วก็เป็นซานพิซซ่านี่เนาะของพิซซ่าแล้วก็เป็นของดูยองนะคะ แล้วก็จะฮยอนเจ้านะคะ เป็นของมาร์คนะ แล้วก็สุดท้ายเป็นของไฮชานเนาะน้องชานเขียนว่าฮาวาเอียนพิซซ่าใครชอบหน้าฮาวาเอียนเหมือนกันบ้างเราชอบมากเลยนะคะสั่งพิซซ่าคือกินแต่หน้าฮาวาเอียนเนาะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นทั้งตัวคูปองโฟโต้การ์ดนะคะแล้วก็สติกเกอร์นะคะคือน้องทั้ง3อย่างก็คือจะรวมอยู่ในอันนี้นะคะทุกคนรวมมาอยู่ในอันนี้อันเดียวเลยโอเคต่อไปเป็นสติกเกอร์นะคะอันนี้ก็คือเป็นโลโก้ของแต่ละคนเนาะนี่เป็นแบบนี้เลยไม่ได้ไดคัตเหมือนกันเลยค่ะก็คืออยากติดก็คือต้องตัดเองนะคะทุกคนโอเคต่อไปอันนี้จะเป็นโปสการ์ดนะโปสการ์ดนะคะทุกคนก็คือน่าจะได้อันนี้คือได้ใบเดียวนะคะตอนแรกนึกว่าจะเหมือนของน้องดรีมเนาะได้คนละ2 ใบแต่ว่าอันนี้มีใบเดียวเนาะนี่พี่แทอิวค่ะในชุดเสื้อขาวกางเกงยีนเนาะเป็นเหมือนคอนเซปต์ของการพิเศษของ SM Town Store นะคะทุกคนอันนี้จอนนี่พี่แทยงยูตาโดยองเจฮยอนจองอูมาร์คเฮชานค่ะแล้วก็จะมีรูปรวมที่แบบกำลังกินพิซซ่ากันอยู่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็น3 มุม 3 มุมนะคะอันนี้ก็3 มุม 3 มุมมีการเกิดยื้อแย่งพิซซ่ากันเกิดขึ้นนะคะทุกคนมีคนจะมาแย่งพิซซ่าของเจฮยอนนะคะนี่โอเคกันอันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดนะเอาข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเขียนว่า Entity 127 Season Greeting เนาะแบบนี้นะมาที่อย่างต่อไปกันเป็นมินิโบชัวร์ค่ะทุกคนนี่ก็จะเหมือนของน้องปีมนะคะที่จะมีรูปแล้วก็มีแบบคำอวยพรปีใหม่เนาะแล้วก็ลายเซ็นนี่นะคะอันนี้จะเป็นใบเมนูเนาะจะมีราคาบอกนะคะทุกคนหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่เปิดมาก็จะเจอกับพี่ไทยิวถือพิซซ่านะคะแล้วก็เป็นเฮชานจามี่นะคะจองอูยูตาโดยองเจฮยอนมาร์คก็สุดท้ายเป็นพี่ไทยงนะคะพี่ไทยงคือเหมา2 หน้าเลยอะ ก็คือเขียนไม่พอใช่ไหมนี่ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายนะคะหมดแล้วสำหรับมินิโบชัวร์เนาะทุกคนไปต่อกันที่ไดอารี่นะคะไดอารี่ก็คือปกแข็งเหมือนของน้องดีมเลยเนาะนี่นะคะทุกคนนี่ข้างหน้าก็คือจะเป็นแบบธีมแดงขาวเขียวเนาะเปิดออกมาก็จะเป็น22% นะคะก็คือปี 2022นั่นเองแล้วก็จะเป็นคาเลนดาร์นะคะของทุกเดือนเนาะก็จะเป็นรูปต่างๆนะคะของ127เป็นพี่ไทอิวเจฮยอนมาร์คจองอูโดยองยูตาให้ชานพี่เทยงซันนี่แล้วก็จะเริ่มไปทีละเดือนนะคะทุกคนก็จะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเนาะเดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหมดแล้วนะคะไม่มีรูปอะไรอีกแล้วของ127ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับไดอารี่เนาะแล้วก็สติกเกอร์นะคะสติกเกอร์ก็
ก็จะแยกเป็นคนๆแล้วก็มีคำพูดเหมือนกันเนาะนี่ก็จะมี2แผ่นเหมือนกันเลยนะคะทุกคนแบบนี้นะต่อไปก็จะเป็นมีโปสเตอร์นะคะอันนี้ก็คือได้อย่างละใบเหมือนกันนะคะทุกคนจะเป็นคนแรกเป็นพี่ไทอิวซอนนี่พี่เฮลยูตาโจยองเจฮยอนจองอูมาร์คเฮชานแล้วก็เป็นรูปรวมนะคะโอเคหมดแล้วเนาะข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะคะไปที่อย่างสุดท้ายกันเลยค่ะทุกคนหมดแล้วนะเหลือแค่แพนด้านะคะเดี๋ยวเราจะเปิดทีละฝั่งเหมือนเดิมเนาะหน้าแรกนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่หน้าที่2นะแล้วก็เริ่มเป็นแบบนี้เลย January ค่ะมกราคมแล้วก็หน้าที่2ก็จะเป็น February นะคะกุมภาพันธ์ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเจ้าเฟบบอยนะคะทุกคนเนาะโดยองจานี่นะคะแจฮยอนแล้วก็จองอูเนาะเขียนไว้ครบทุกคนนะคะมาร์ชนะเอพิวมีจูนก็จะมีเฮชานนะคะแล้วก็แทอิวนะคะทุกคนจุลายก็จะเป็นพี่เทยงนะคะวันที่1นะคะแล้วก็จะเป็นเดบิวต์นะคะ anniversary เนาะ6 ปีเป็นของน้องดีมเลยก็ออกัสก็จะเป็นน้องมาร์คนะคะ September October ก็จะมียูตาแล้วก็วินนะทุกคนนางใส่วินมาให้ด้วยก็คือดี November ค่ะแล้วก็สุดท้าย December นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งเนาะรูปรวมนะคะพี่จ๋ารูปรวมอีกครั้งมาพี่เทวพี่เทวพี่ซ่าเสียงมันคือเรื่องไหนอันนี้รูปกลุ่มนะคะเทยองจง Are you ready to order ทุกคนพร้อมไหมที่จะสั่งออเดอร์นะคะจองอูถามแล้วก็พี่ไทอิวก็หมดแล้วนะคะสำหรับคาเลนด้าโอเคค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดใน Season Greeting ของ NCT 127 นะ ใครชอบก็ไปตามกันได้นะคะทุกคนทั้งของน้องดีมแล้วก็127แล้วก็เววี่เนาะในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะยังชอบเหมือนเดิมนะคะแล้วก็คลิปต่อไปเราจะมาแกะพัสดุการ์ดกันค่ะทุกคนแล้วก็จะมาอัปเดตการ์ดทั้งหมดที่เรามีตอนนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันให้ด้วยนะคะเราก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการคอมเมนต์เนาะก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดทุกคลิปนะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะบ๊ายบาย